ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้เป็นโฉมปี 2014 มาจากคลองตันนะครับสอบถามลูกค้าตอนมาการเป็นไงลูกค้ามันสะดุดครับ มันวิ่งเดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวก็ดับ ตอนนี้หลังจากเราแก้ไขแล้วเป็นไงบ้างครับโอ้ขนลุกเลยครับ ดีมากเลยครับไม่ต้องเข้าศูนย์เลยครับ มันเป็นไงดับไหมมันไม่ดับเลยครับ ผมเหยียบมาเมื่อกี้เกือบที่120แล้วเครื่องสะดุดไม่มีสักนิดเลยครับแล้วเร่งติดเท้าดีไหมติดดีครับ แล้วเวลาจอดก็ไม่ดับเหมือนที่เคยตอนก่อนมาตอนนี้เครื่องนิ่งเลยไหมนิ่งมากเลยครับโอเคก็ขอบคุณลูกค้านะครับคันนี้จากคลองตันขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณช่างด้วยครับครับวันนี้เป็นการล้างน้ำที่2ที่น้ำที่1ก็มีเศษออกมาบ้างนะสกปรกนิดหน่อยเริ่มล้างน้ำที่2นะครับ